เซียวอูอีท่านต้องรู้จักเรียกร้องบ้าง一念心动，只只一眼，这瞬间。เซียวอูอีท่านได้ยินไหมได้ยินแล้วงั้นก็ดีเจ้าเมาแล้วจริงข้าไม่เมาข้ามีของขวัญปีใหม่ให้ท่านด้วยเป็นไงมาแดงหัดเทวดาข้าทำเงินได้เยอะมากข้าเลยไถ่มันกลับมาท่านต้องไปสนามรบต้องคู่ม้าที่ดีที่สุดมันพาท่านกลับบ้านได้ยาวๆข้าจะพยายามฉลองปีใหม่ด้วยทุกปีนะขอบคุณมากนับแต่นี้ไประหว่างเราไม่มีคำว่าสหายเป็นเจ้านายกับผู้ใต้บัญชาผู้ใดตีกลองนี่มีความคับแค้นใจนี่มีคนตีกลองร้องทุกข์เหรอชาวบ้านแค้นใจศัตรูบุกรุกให้ตีกลองร้องทุกข์ผู้ใดที่กล้าตีกลองร้องทุกข์นี้ไม่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเท็จต้องถูกบวย30 ทีก่อนเพื่อพิสูจน์ว่าตนไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีถ้าไม่ตายก็เจ็บหนักสิหากไม่คับแค้นใจจริงๆไม่มีใครรนหาที่หรอกในราชสำนักต้องมีเรื่องใหญ่แน่เริ่มขึ้นแล้วใต้เท้าผู้จะต้องการฟ้องร้องผู้ใดพวกข้าต้องการฟ้องร้องผู้นำทัพเปยฟูซื่อจือแห่งจิ้งอันอ๋องเซียวอูอีผู้ตรวจการเส้นทางเสบียงโจรจิ้งอันอ๋องเซียวเหยาขอด้วยความเป็นธรรมโดยเราเองเถิดถึงแรกแล้วขอเชิญผู้สำเร็จราชการฉีอ๋องมอบตราแต่งตั้งชายาซื่อจือจิ้งอันอ๋องและประกาศราชโองการรายงาน นักโทษเสียวอูอีเซียวเหยาอยู่ที่ใดข้าน้อยขอคารวะท่านอ๋องที่มาในครั้งนี้มิตั้งใจทำลายพิธีแต่งตั้งชายาซื่อจือแต่กลองร้องทุกดังขึ้นตามกฎหมายต้าเย่จำต้องควบคุมตัวการใหญ่เซียวซื่อจือและคุณชายใหญ่เซียว
ทั้งสองล่วงเกินแล้ว บังอาจ นี่วันพิธีแต่งตั้ง ดูสิ ว่าใครกล้าจับ ศาลตุลาการจับคนไม่เคยไร้ซึ่งหลักฐานที่แท้ เส้นทางเสบียงเหอซีถล่มล้มตายและบาดเจ็บพันกว่าคนตรวจสอบพบในอำเภอเว่ยมินที่ซื่อจือเลื่อนตำแหน่งให้ ในบ้านของเขาพบจดหมายที่ติดต่อกับซื่อจือ และคุณชายใหญ่มานานหลายปี ทองคำอีก1,000 ตำลึง แถมในจดหมายยังพบว่าสกุลเซียวทุจริตเงินซ่อมคลอง ใช้อำนาจในทางมิชอบ ท่านเสนาบดีลูกมีความผิด คนเป็นพ่อก็มีความผิดใช่ไหม จะจับ2 คนก็ได้ แต่ว่าต้องพาข้าไปด้วย ดูสิว่าใครจะกล้าน ำตัวจิ้งอันอ๋อง ซื่อจือจิ้งอันอ๋อง คุณชายใหญ่ไปขังไว้ที่ศาลต้าหลี ข้าน้อยรับบัญชา สั่งให้ทั้ง3 กรมสืบสวนเส้นทางเสบียงถึงที่สุด หากถูกปรักปรำข้าจะให้ความเป็นธรรม หากผิดจริงข้าก็ไม่อนุญาตให้ใครลอยนวลไปได้หรอก จริงอันอ๋องล่วงเกินแล้วซื่อจือเชิญเถอะ ไม่ต้องห่วง ข้าจะกลับมา ขอท่านอ๋องโปรดแต่งตั้ง ขอท่านอ๋องดำเนินการ ราชครูจะตัดสินข้อหาอะไร ช่วยศัตรู ทรยศ บอกเรื่องทุกอย่างที่ท่านรู้มาให้หมด ถึงขั้นนี้แล้ว คุณชายสามทำเพื่อตัวเองในอดีต อย่าทำผิดต่อไปอีกเลยนะ ตรอก3 ย่านสร้างเหอ บัณฑิตที่ปลอมแปลงจดหมายและบัญชีเหล่านั้นถูกซ่อนตัวไว้ที่นั่น ถ้าเราเคลื่อนไหวเร็ว อาจจะช่วยผู้รอดชีวิตได้ ช้าไปก้าวหนึ่ง ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ จีอ๋องมาเร็วไปหน่อยละมั้ง หลายวันนี้เซียวเหยาทุจริตเส้นทางเซียวจุยก็ซื้อขายอาวุธหลักฐานการขายข่าวทหารยิ่งสืบก็ยิ่งเจอ ไม่ใช่แค่ตระกูลเซียว ยังมีขุนนางจากสามัญชนที่เจ้าส่งเสริมที่ถูกสาวไส้ออกมาด้วย ตอนนี้ทั้งเมืองเจี้ยนคังเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเรียกร้องให้ลงโทษทั้งจวนจิ้งอันอ๋องตรวจสอบขุนนางตระกูลสามัญชน เจ้าคิดว่าตัวเองยังมีทางรอดอีกเหรอราชทายาทเหวินซี ตั้งแต่ฝ่าบาทคืนตรากระดูกปักษาให้เจ้าข้าก็มั่นใจในตัวตนของเจ้า ตั้งแต่ผู้ตรวจการเส้นทาง จนถึงสมคบคิดศัตรู เหมือนกับที่2 ตระกูลอันลู่ล่มสลายในตอนนั้นไม่มีผิด ข้อหาที่ราชครูเซี่ยตั้งให้ตระกูลเซียวทำให้ เขาต้องเปลืองแรงเสียจริง เจ้ารู้ความจริงเบื้องหลังคดีอันลู่จริงด้วย ในเมื่อรู้แล้ว ก็ควรรู้ว่าครั้งนี้ราชครูลงมือเด็ดขาดเสี่ยเจียอุ๋ยเคลื่อนไหวเร็วมากหาคนที่ปลอมจดหมายและบัญชีเจอแล้ว
เพียงแต่มือเขาขาดเป็นพยานไม่ได้ เห็นแก่ความเป็นสหายในอดีตของเราข้าจะไว้ชีวิตคนทั้งตระกูลเซียวให้ก็ได้ ข้อเสนอของเจ้าข้าไม่มีทางยอมตกลง ทรงเปยฝูกับตากระดูกปักษาและเขียนหนังสือหย่ามาข้าต้องการให้เจ้าบอกเสี่ยเจยหวีว่าเจ้าจะหย่ากับนาง จะเป็นไปได้งั้นเหรอข้าว่าเป็นไปได้ เสี่ยเจียอุ๋ยนางเป็นคน ชีวิตของนาง ความรู้สึกของนาง คนให้นางเป็นคนเลือกเอง เจ้าบังคับนางมา เป็นเพราะว่าเจ้ารักนาง หรือเพราะว่าเกลียดข้ากันแน่ นั่นเป็นเพราะตอนแรกเสี่ยเจยหวีเลือกผิดเองข้าก็แค่ให้โอกาสนางเลือกมาอีกครั้งเท่านั้น หรืออีเจเจ้าไม่ควรลากตระกูลเสี่ยวและตระกูลสามัญชนมาพัวพัน คิดว่าสามัญชนที่เจ้าสนับสนุนล้วนมีความสามารถและคุณธรรมดีทุกคนคุณนางช่อราชบางหลวงมาจากสามัญชน ชาวบ้านต่างเกลียดชังการปฏิรูปมานานแล้ว ต่อให้สิ่งที่เจ้าทำนั้นทำเพื่อช่วยต้าเย่งั้นข้าถามหน่อย มีสักกี่คนที่เข้าใจสิ่งที่เจ้าทำจริงๆ มีสักกี่คนที่ซาบซึ้งในบุญคุณเจ้า มีแต่คนที่อยากให้เจ้าตาย มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเจ้าก็ยังไม่รู้จักพ่อของเจ้าดีพอ เซียวจุยไม่ได้ถูกลากมาพัวพัน เขากับเสด็จแม่ของเจ้า เป็นฆาตกรคดีอายุติธรรมอันลูก เขาเห็นแก่ตัวขี้คลาด เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทำได้ทุกอย่างไม่รู้ชั่วดี สกุลเซียวล่มสลายหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเจ้าอยากปกป้องเสี่ยเจยหวี การหย่าคือหนทางเดียวเท่านั้น ถ้าเสี่ยวอูอีทำแบบนี้อีก คาดว่าแม้แต่1 ปี ก็คงทนไม่ไหว เสี่ยวอูอีไม่ตั้งใจปิดบังเจ้า แล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ควบคุมได้ดี ในห้องลับหรือตอนกลางคืนที่มองไม่เห็นจะกำเริบบ่อย แต่เขาคงจะชินแล้ว ตอนนี้ที่กังวลที่สุดคือการทรมานที่ศาลต้าหลีหยวนจีเคยบอกว่าเสนาบดีลู่โหดเหี้ยมนัก หากอาการหนักขึ้น ก็ยากจะบอกได้ แผนการตอนนี้เขาต้องรีบหาทางช่วยคนออกมาให้ได้ ดอก3 ย่านสร้างเหอร้างผู้คน ราชครูใส่ความเท็จ ใส่ร้ายป้ายสีผู้นำทัพเป่ยฝู่ให้กลายเป็นคนที่ทรยศขายชาติ ยามฝันกลางดึก ไม่รู้สึกผิดมโนธรรมเหรอ ยาวๆช่างใส่ใจ ผิดมโนธรรมเลย ข้าก็แค่ทำในสิ่งที่เมื่อก่อนเขาเคยท ท่านหมายถึง จิงอันอ๋องใส่ร้าย2 ตระกูลอันลู่เหรอ ำเขารู้อยู่ว่าเรื่องอันลู่ไม่เป็นธรรมแต่กลับยังปกปิดจะต่างอะไรกับการใส่ร้าย และก็เสียวอูอี ในเมื่อเป็นรัชทายาทเหวินซีก็ต้องชดใช้ความผิดบาปที่พ่อแม่ก่อไว้เป็นธรรมดา ก
การสร้างคดีไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่นอาจไม่ยุติธรรมแต่กับสกุลเซียวกับรัชทายาทเหวินซีแล้ว เป็นลิขิตสวรรค์กรรมตามสนอง เป็นเวรกรรม ท่านพ่อสองตระกูลอันลู่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็เหมือนกับที่สกุลเซียวประสบในวันนี้ รู้ได้ยังไงว่ามีกลไกในห้องตำรา ตอนเด็กซุกซนเลยบังเอิญเจอกลไกนี้เข้า คุณหนูรู้ไหมว่าในกล่องมีอะไร ไม่รู้สิ แต่ต้องเป็นของที่สำคัญกับราชครู ฉีโจ ชิงโจ ไม่รู้โจด้วย ไปไหนกันมา พอซื่อจือเกิดเรื่องก็ได้รับคำสั่งให้ตามหาคนที่หลูโจ ใครเหรอ แม่บุญธรรมของชีออง นางหวังสกุลหลู เขาอยู่ในการควบคุมของซื่อจือ ไม่รู้ว่าถูกวางยาเมื่อไหร่ พวกเราช้าไปก้าวหนึ่ง ช้าก้าวหนึ่งอีกแล้ว ที่จริงท่านหญิงก็เคยส่งข้าไปที่3แห่งนี้ เพื่อตามหานางหวังผู้นี้หลังแต่งตั้งฉีอองว่าราชการ ก็เพราะเหตุนี้ข้าถึงไม่ได้ติดตามท่านหญิงไปป้อมหลิงเฟิง ท่านแม่ให้เจ้าไปทำอะไร สืบภูมิหลังของฉีออง เพื่ออาเม่าเพื่อสกุลเซี่ยแล้ว เจ้าจำจะต้องเป็นหมากตัวนี้ ในที่สุดก็เข้าใจ ว่าทำไมเลิศจวินฆ่าท่านแม่ ท่านพ่อกับท่านแม่ทำไมหย่ากันหลังข้าแต่งงานทำไมท่านแม่ถึงไม่เห็นด้วยที่ข้าคบกับอาเม่าข้าเข้าใจทั้งหมดแล้ว ได้รับคำสั่งให้ตามหาคนที่หลูโจ ใครเหรอ แม่บุญธรรมของชีออง นางหวังสกุลหลู เขาอยู่ในการควบคุมของซื่อจือ ไม่รู้ว่าถูกวางยาเมื่อไหร่ พวกเราช้าไปก้าวหนึ่ง ช้าก้าวหนึ่งอีกแล้ว ที่จริงท่านหญิงก็เคยส่งข้าไปที่3แห่งนี้ เพื่อตามหานางหวังผู้นี้หลังแต่งตั้งฉีอองว่าราชการ ก็เพราะเหตุนี้ข้าถึงไม่ได้ติดตามท่านหญิงไปป้อมหลิงเฟิง ท่านแม่ให้เจ้าไปทำอะไร สืบภูมิหลังของฉีออง เพื่ออาเม่าเพื่อสกุลเซี่ยแล้ว เจ้าจำจะต้องเป็นหมากตัวนี้ ในที่สุดก็เข้าใจ ว่าทำไมเลิศจวินฆ่าท่านแม่ ท่านพ่อกับท่านแม่ทำไมหย่ากันหลังข้าแต่งงานทำไมท่านแม่ถึงไม่เห็นด้วยที่ข้าคบกับอาเม่าข้าเข้าใจทั้งหมดแล้ว ชายาซื่อจือแห่งจวนจิ้งอันอ๋อง ขอพบฉีอ๋องผู้สำเร็จราชการ ให้นางเข้ามาเถอะ เรื่องโจรจิ้งอันอ๋องรับสินบนร่วมมือกับศัตรูขายชาติ ยืนยันแล้ว ไม่ว่าเจ้าอยากช่วยเขาแค่ไหน นอกจากเซียวอูอีมอบอำนาจทัพเป๋ยฝูมา และเขียนคำสารภาพผิดแล้ว ก็ไม่มีทางอื่นให้เลือกอีก ที่มาวันนี้ เพราะมีของให้เจ้า เซียวอูอีรู้ตัวตนเจ้าแล้ว ถ้าเขาต้องการตำแหน่งของเจ้า ก็คงไม่รอถึงวันนี้ เชื่อใจเขาขนาดนี้เชียว ความจริงอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าเจ้าเชื่อหรือไม่ งั้นถ้าข้ากักตัวเจ้าไว้ที่นี่ หลักฐานพวกนี้ ก็จะไม่มีความหมายเดี๋ยวเจ้าอย่าบีบคั้นข้าไม่ใช่หลี่เม่าคนเดิมอีกแล้ว ถ้าข้าไม่ได้สิ่งที่ข้าต้องการ ก็แค่พังกันไปข้างหนึ่งข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายถอดชุดชายาซื่อจือนี้ออกไปจากเซียวอูอีแล้วกลับมาอยู่ข้างข้าเถอะดีหรือไม่ ไม่
ดี ในมือข้ายังมีจดหมาย ระหว่างราชครูกับแม่นมตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาด้วย จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ ว่าข้าเอาจดหมายไป ให้เวลาเจ้า3 วัน หากอีก3 วันข้าไม่เห็นอูอีและเหล่าคนตระกูลเซียว หรือสารต้าหลี่คืนความบริสุทธิ์จวนจิ้งอันอ๋องงั้นบันทึกลับชั่วชีวิตนี้ รวมถึงเนื้อหาในจดหมายที่ราชครูติดต่อแม่นมตลอด10 กว่าปี จะแพร่สะพัดไปทั่วเจี้ยนคัง เพื่อปณิธานของเจ้าข้าต้องสูญเสียเยาๆข้าต้องสูญเสียชีวิตของข้าข้าไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดของเจ้า ยิ่งไม่ยอมให้เยาๆภักดีต่อเจ้านางรักอิสระขนาดนั้นกลับผูกพันตัวเองข้างกายเจ้า ทุ่มเทเพื่อเจ้าหมด ตระกูลขนนางคิดว่าการเจรจาสงบศึก จะแลกมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองได้ แต่นี่เป็นเพียงความเจริญชั่วคราวแค่ในเมืองเจี้ยนคัง นอกเมืองเจี้ยนคัง ชาวบ้านในแดนเหนือยังอยู่ท่ามกลางภัยสงคราม หากไม่กำจัดเป่ยฉินทวงคืนแผ่นดิน ก็ไม่มีสันติภาพที่แท้จริง อีจือนี่คือสิ่งที่เจ้าบอกกับข้าเอง ตอนนี้มาเจี้ยนคัง แต่เจ้ากลับลืมมันเสียเอง ผู้ที่เลือกเจ้า ไม่ใช่ข้า แต่เป็นตัวเจ้าเอง